จแล้วนะครับเพื่อนๆจักรยานเด็กล้อ16 นิ้วนะครับถ้าเพื่อนๆดูตั้งแต่คลิปแรกนะครับก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างเก่านะครับคือผมก็จับมาทำสีใหม่แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่นะครับให้มันดูทันสมัยน่าขี่นะครับก็เปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับแล้วก็ใส่ก้ามเบรกนะครับให้มันแข็งแรงนะครับเปลี่ยนเบาะใหม่นะครับจริงๆเบาะเก่าก็ใช้ได้นะครับแต่มันเก่าแล้วก็เปลี่ยนระบบเบรกใหม่นะครับพ่นสีใหม่ก็แค่นี้ก็แข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็สวยงามครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ